สวัสดีครับตอนนี้เราเดินทางมาจากกรุงเทพมาถึงประจวบคีรีขันธ์นะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอ่าวมะนาวครับที่กองบิน5ตอนนี้เราจะเดินทางไปยังเขาล้อมหมวกอีกทีนะครับตอนนี้ก็มาพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเรามาชมทะเลอันสวยงามของที่อ่าวมะนาวประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้เราก็พาคุณครูกับเพื่อนจี๊ดมาเที่ยวที่ประจวบนะครับว่าไงคุณครูฐานะเป็นเจ้าถิ่นไม่รู้จักค่ะอยู่มานานจำข้อมูลไม่ได้หรอครับไม่ได้ไม่เคยเที่ยวเลยเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กอยู่ในโอวาทของพ่ออ๋ออยู่ในโซนเซฟโซนเที่ยวในถิ่นเที่ยวนอกถิ่นถ้าเพชรบุรีนี่โอ้โหทุกซอกทุกมุมสบายมากครูอยู่แก๊งมือปืนสวัสดีครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอ่าวมะนาวแล้วใช่ไหมครับท่านเป็นไงครับบรรยากาศช่วงนี้สวยค่ะน้ำใสมากน่าเล่นเหมือนเราไปอยู่ที่เกาะเลยใสขนาดไหนฮะใสมากค่ะเหมือนเราขึ้นเกาะเลยค่ะใสกิ๊กเลยใช่ไหมครับเรามาดูบรรยากาศรอบๆบริเวณของหาดอ่าวมะนาวนะครับน้ำใสจริงๆนะครับ
Princess ทัวร์นะครับคณะเดินทางก็เต็มตัวลงเรือนะครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณหาดทรายอ่าวประจวบของเราที่หมด3 อ่าวนะคะอ่าวที่ 1อ่าวมะนาวเขตแม่ฟ้าไปนะคะประมาณ5-20 นาทีจะเป็นอ่าวมะนาวให้ลูกค้าสำหรับเล่นน้ำนะคะเล่นน้ำได้ด้วยนะนั่งรถได้สามารถออกเที่ยวได้อ่าวที่ 2อ่าวประจวบค่ะลูกค้านั่งเรือนะคะเป็นอ่าวประจวบไว้สำหรับเป็นเรือท่องเที่ยวเรือประมงทั้งหมดไม่สามารถเล่นน้ำได้เนื่องด้วยเป็นโขงนะคะอ่าวที่ 3คืออ่าวน้อยได้ที่เห็นเป็นเขาเราเขาเรียกเราได้ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวของวัดอ่าวน้อยนะคะจะเป็นวัดท่าอ่าวน้อย300 นะคะสามารถไปอีกนะคะเป็นบันไดทั้งหมด360 ขั้นไปไหว้พระนอนนะคะในถ้ำ2 องค์แล้วก็ไปไหว้สักการะเป็นโบสถ์ในสันทองของจังหวัดประจวบนะคะเสร็จแล้วนะคะอ่าวประจวบมีอะไรบ้างหนูจะไปแนะนำเกาะทั้งหมดนะคะอันที่ 1นะคะที่เป็นเขตนะคะภูไฟนี่คือเขตนะคะเป็นข้าราชการทั้งหมดไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากเป็นของที่ลูกค้าสามารถปีนไปได้ที่902ค่ะมีบันไดถึง400 ขั้นนะคะจะเป็นปีนทั้งหมดนะคะลูกค้าต้องซื้อวันนี้เขาเปิดให้วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มีนาคมเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นวันหยุดยาว3 วันนะคะลงทะเบียนได้ตั้งแต่ตี 5 ถึง 10 โมงเช้านอกนั้นลูกค้าต้องไปอีกวันหนึ่งลูกค้าก็ได้ถ้าบอกว่า10ลูกค้าก็ต้องไปวันหยุดยาวนะคะการปีนจะปีนตามลูกเขาเลยนะคะลูกเขาก็จะเยอะเป็นเชือกทั้งหมดเข้ามาเองทุกอย่างค่ะก่อนที่ 2นะคะอันที่ 2ของลูกนี้มันคนละลูกนะคะเขาเรียกเกาะอะไรนะคะที่แนวหน้าเขาเรียกเกาะอะไรหลังค่ะด้านหน้าเราเขาเรียกเกาะหลังค่ะส่วนของล้อมตกนะคะลูกค้าจะไปเที่ยวได้ก็เป็นต้นว่าถ้าไม่มีป่าลูกค้าสามารถมาแม่หาทำไม่ได้ลูกค้าต้องเข้าทางไหนของร้านของเราลูกค้าทางหน้าของสิ่งที่เขาได้เลยเข้าตรงนี้เพื่อให้ทางซ้ายนะคะแล้วก็เรียกว่าประชาชนเข้าทางไหนก็ตรงนั้นส่งถ้าหากว่าไปให้อาหารข้างแว่นนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนิดหน่อยนะคะลูกค้าท่านใดมองเรือก็ให้นั่งบนดาวเรือให้ติดนะคะให้ติดลมบ้างที่เห็นเรือป่าลงทั้งหมดตรงนี้เป็นพื้นที่หลบลมของเขาทั้งหมด เดี๋ยวเราจะกลับลำนะคะจะโค้งเพลงนิดนึงใช่ค่ะกลับลำไม่มีมือทำเลยว่ากับตันก็เกาะตรงกลางนี่เราอยู่ตรงระหว่างเรือนะคะต่อเรือนะคะจะเป็นที่หนักกันเลยไม่หักกันเลยนะคะจะมีหนึ่งของอะไรคะตอนนี้เราก็ต้องต่อเรือเล็กนะครับ ไปชมทะเลแหวกที่ไหนเขาล้อมหมวก ได้ยินว่าเป็นทะเลแหวกแต่เพิ่งมาครั้งแรก เ
เขาเขียนว่าทะเลแวดทะเลแวดเป็นสันทรายแล้วก็มาดินเนอร์นะครับที่เรือสามอ่าวพิเศษก็กำลังสนุกสนานกับการเดินทางวันนี้คุ้มค่ามาเก็บบรรยากาศดินเนอร์นะครับจับมันเอา
สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็พักอยู่เพอร์บาเดซีที่คลองวานนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เราจะนำทริปปั่นจักรยานไปยังตลาดคลองวานนะครับผมตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าโรงแรมเพอร์บาเดซีรีสอร์ทเพื่อนๆก็ยังกับครูครับเดี๋ยวขับไปก่อนครับตอนนี้เราก็เดินทางมายังตลาดของประจวบตอนนี้เราก็เดินทางมายังเมืองสามอ่าวประจวบนะครับจะมายังวัดเขาช่องกระจกซึ่งอยู่ข้างบนนะครับ